กลับมาอีกครั้งคุณผู้ชมครับหลังจากที่รอบที่แล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้วเราได้มีการมาพูดคุยเกี่ยวกับซีรีส์ต่างๆในโปรเจกต์นี้นะครับบอกเลยว่าพวกเราเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนยังไม่ได้กลับบ้านและยังไม่ได้อาบน้ำยังเสื้อผ้าชุดเดิมนะครับรอทุกคนวันหนึ่งอาทิตย์เต็มๆกับการมาพูดถึงเรื่องของคนรักรุ่นพี่เรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้นะต้องพูดแล้วเนี่ยเพราะว่าเขาเรียกว่าสร้างกระแสที่พวกเราทุกคนเนี่ยไม่ได้มีความแบบเขาเรียกว่าเป็นฝ่ายที่มันมากเป็นฝ่ายที่สุดนั่นเองเลยเป็นฝ่ายมิสเตอร์โรเบิร์ตวาเลนติโน่ได้บอกกับฉันว่าไงอยากเห็นหน้าอีมิสเตอร์ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าจะบอกนะครับวันนี้เราจะมาล้วงลึกรู้ความลับทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในกองและของเป็นที่เดี๋ยวแล้วมาพูดถึงคู่นี้กันดีกว่ากับเหนือพระรามนั่นเองบ้าหรอไม่ใช่มีม้าแล้วบทโดยน้องหญิงและน้องวอนั่นเองอย่างแรกที่อยากจะรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยตัวเองมีความเหมือนความต่างกับวีหรือกับม้าอย่างไรกันบ้างเริ่มกันที่พี่เล็กเป็นพี่รู้สึกว่าตอนตื่นมาพี่รู้สึกพี่ชอบมากเลยอยากดีนะอีกรอบหนึ่งหล่อนเล่นเป็นแม่งานเนี่ยมองที่เงียบพี่เป็นผีสิงบนเตียงชอบเลยพี่ชอบมากเลยไปพี่น้องค่ะครับก็ไหนเดี๋ยวผมว่าเหมือนหรือต่างยังไงครับก็ถ้าเหมือนผมมองว่าเรื่องความของดูแลเพื่อนดูแลเทคแคร์อะไรพวกนี้ของผมศรัทธาในความรักจะเป็นความเรียนแต่ความต่างจะเป็นที่ตัวละครที่เขาจะยุ่งกับทุกคนเกินไปประมาณว่าแบบเอาตัวเองเข้าไปแทรกในเหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเกี่ยวข้องกับเราครับหรือพูดง่ายๆว่าที่เสียสบายใจเปลี่ยนแล้วอย่างของวอลนะว่าอยากเป็นมาก็มีเหมือนบ้างครับเหมือนตรงที่เป็นคนสติสที่สูงใช่จะคุยกับคนบางกลุ่มเท่านั้นไม่ค่อยเปลี่ยนใครคนที่ไม่ค่อยรู้จักแล้วสิ่งที่ไม่เหมือนแล้วครับอย่างเช่นการเรื่องความรักนะครับใช่เขามาร์กเนี่ยจะเป็นคนที่ไฟเรื่องความรักมากแบบจะไม่ยอมแพ้มันตอนเรื่องเขาสลาเนี่ยเป็นผมก็ไม่กล้าเข้าไปอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเป็นตัวเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้ารู้ว่ามันจะแพ้ก็ถอนไปแล้วเพราะจริงๆแล้วในเรื่องนี้ทุกครั้งที่แต่ละ EP ออกมามักจะถูกแคปเอาไปลง Twitter บ้างเป็นกระแสโซเชียลตลอดเพราะว่ามันมีซีนที่มีการพูดถึงและจดจำเยอะมากแต่หนึ่งซีนที่โหคนกรี๊ดกันแบบว่าให้แตกเรื่องซีนตอนหยิบเขากันใช่ตอนที่หยิบเตะซีนจูบกันในห้องนั้นที่ตอนที่แบบว่าเหมือนพี่วีเนี่ยเขารู้สึกว่าห้องของม้าเป็นเหมือนแบบเชลเตอร์ของเขาเป็นที่พักใจของเขาก็เลยกลับเข้ามาแล้วขออยู่กับคุณต่อนิดนึงแล้วกันนะแล้วตอนนั้นแม่เรามีการแบบไปจูบปากเขาในห้องตัวเองถามเขาสักทีก่อนว่าเรารู้สึกยังไงบ้างกับซีนจูบในห้องนั้นอย่าเป็นเพื่อนกูหน่อยนะอยู่เป็นเพื่อนพี่ก่อนนะครับอยู่กับผมอย่าคิดถึงเขานะ
ถามผมนะครับหรือว่าถาม จริงๆพี่ ถามพี่คุณสกาสกา ผมว่าคนจูบแต่ว่าเพลงจูบคือดีตอนปากก็ชอบเลย ชอบมากรู้สึกฟินมากจัง แล้วอย่างโต๊ะชอบถูกเล่นจังวันนี้ ฟินไหมรู้สึกฟินไหมพี่กิตเหนื่อยยิ้มก็งงนะว่าเราคุยเรื่องตัวน้ำรุ่นพี่นักแสดงนำแต่นักแสดงนำถามกลับว่าถามผมเลย เผลอๆตอนเนี้ยไม่รู้ว่าน้องเข้าใจว่าตัวเองเล่นเป็นบทอะไร อาจจะงง จริง อ่ะ ถามบอลเลย แล้วกันที่เล่นเป็นม้าในเรื่องกลลังที่เป็นวิศวะปีหนึ่งแล้วแอบชอบเขาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ แล้ว โอหักจากตาพูดกับเป็นด้วยพูดด้วยกัน แล้วพี่ถามว่าอะไรครับ ถามว่าเอางี้คือถามคือซีนจูบกันในห้องรู้สึกยังไงบ้างกับซีนเนี่ย ก็รู้สึกจริงๆไม่ได้จะบอกว่าเขินก็ไม่ได้เขินนะครับ ไม่ได้กดดันรู้สึกกดดันอะไรก็เป็นเหมือนซีนทั่วไปซีนหนึ่งเพราะว่าก่อนจะจูบทุกครั้งอะเราทำกันบ้านทำสมาธิกันก่อน อย่างซีนจูบล่ะที่บอกว่าเราต้องไปนั่งทำอารมณ์ทำสมาธิสิ่งที่เราทำคือเราต้องทำยังไงถึงแบบจะไปจูบกับอีกคนนึง พี่ข้าวหวานตอบมากเลย ไม่ได้ก็คิดว่าเขาเป็นคนที่ไว้ใจมีคนไว้ใจคนหนึ่งเพราะว่าเราไปจูบกับใครที่ไม่ไว้ใจก็ไม่ได้อะ เราทำยังไงหรือเรานัดแนะยังไงบ้างวันจะสูบ เออ สองคน นัดล่ะก็ ยิงสอบก็ได้นะ ก็ผมมองแบบว่าเหมือนจะเข้าซีนเรารู้อยู่แล้วว่าซีนนี้เราต้องจูบเราซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ซ้อมกันมาพอสมควรแบบถ้าจูบกันในเฉยก็ทำได้ครับ นี่คือเราเวิร์กช็อป ไม่ จ ถึ ริ ง ง ซ้อมนี่คือซ้อมจูบเลยนะ ใช่ ซ้อมก็คือจูบจริง จริงเลยครับเวิร์กช็อปคือก็จูบกันจริงๆนะให้แบบว่าเราไม่ต้องเขินกันแล้วอะตอนเข้าซีนเนี่ยถ้าจะเป็นการผิดพลาดคือผิดพลาดจากแบบจากบทดีกว่าไม่ใช่การกระทำของเราอะไรเงี้ย โคตรการเขียนนะครับถ้าผิดพลาดก็จับบทนะไม่ใช่จากการทำของเราเพราะเราซ้อมเป็นตัวซ้อมดีมากเราถามเรื่องซีนนี้เราอยากรู้ส่วนตัว สมมติว่าตอนที่เราจูบกันเนี่ยมันจะมีการที่ทำอารมณ์ขึ้นมา การอินเข้าตัวละคร แล้วความรู้สึกตอนที่จูบตรงนั้นน่ะเป็นวิวแวบเข้ามาในหัวแบบที่แบบเชี่ยได้เลยเฮ้ยอ่ะ แล้วอ่ะ มาว่ะอะไรอย่างนี้ไหมเดี๋ยวเราจูบคนรักจริงๆหรือว่ารู้สึกแบบเฮ้ยผมอยากจูบมันจริงๆหรอพี่ นี่แบบถ้าอย่างเรื่องนี้อะผมต้องใช้อารมณ์ในการจูบหลายแบบนะ ดูอีกแบบได้ให้ฟังเลย แบบถ้าเป็นตอนแรกเลยจูบด้วยความโกรธโกรธประชันอะไรเงี้ยมันก็เป็นฟิลนึงที่แบบว่ามึงมาดีเลย มึงอยากได้ใช่ไหมไอ้บาร์ได้ ก็คือประชดแต่พี่ไม่ใช่แบบมันใจไม่รู้อ่ะมองว่าใจเราไม่ได้มองเราด้วยความรักเลย มันจะคือแบบโกรธแบบคือถ้าเกิดสมมติว่า ทีมที่ใหญ่ชนะ จูบโกรธคือแบบประชดประชันมันจะไม่มีความรักตรงนั้น มันคือแบบปวดขยี้ให้รู้สึกเลย แล้วจูบแบบอื่นแบบสอง ถ้าความรักก็จะเป็นในซีนสุดท้ายอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่าเอาแล้วเราต้องนิ่มนวลต้องอะไรก็ที่ของก็จะเป็นนี้ฟีลหนึ่งผมว่าผมแยกได้ อยู่กับผมอ่ะอย่าคิดถึงเขานะ คือในทางที่จูบกันนะพี่หมอเขาจะมีหนึ่งคำที่เตือนผมเสมอครับ ก็คือ ถ้าผมไม่อยากจูบกูหลายๆรอบมีถามให้ดีบ้าง ขับเตือนนะตลอดเลย ซึ่งหยิบได้รู้จักทำไม่ดีแล้วก็โทษฝั่งนักเขียนว่าบทมันไม่ถึงไม่ได้ จำแบบว่าตอนชางจูบนี่เขาไหนเจ๊งไหมสองคน ก็เครื่องหลักอะเวลาเราถ่ายเราจะมีแบบ
เป็นมาสเตอร์ก่อนอย่างเงี้ยครับคือเราก็จะเซฟนักแสดงส่วนหนึ่งแหละว่าโอเคเราก็ไม่อยากให้น้องเพื่อตัวกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะเซฟก่อนเป็นมาสเตอร์ก่อนแล้วก็จะมีแค่แบบบางทีที่มันต้องแบบเพิ่มโคสอัพอะไรอย่างเงี้ยก็จะอาจจะมีหลายรอบนิดนึงใช่ที่มันต้องเห็นจริงๆแล้วก็จริงๆอะไรก็อาจจะมากกว่า1 รอบซีนหนึงก็ต้องมีมากกว่า1 รอบจริงๆทุกเรื่องอะซีนพอนักแสดง2 คนจูบกันเนี่ยมันค่อนข้างน่าเป็นห่วงทั้งเรื่องแบบทั้งความเซฟตี้ของตัวน้องแล้วก็เรื่องมุมภาพที่เราไม่อยากให้มันแบบหลายรอบเกินหรือว่าอีโรติกเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องเนี้ยพอเข้าซีนจูบเหมือนกันว่าเป็นซีนธรรมดาซีนหนึ่งแล้วน้องมันทำได้แบบในทุกๆคู่เนี่ยเขาไม่เขินกันเหมือนเขาสนิทกันส่วนตัวด้วยหรือเปล่า เราไม่ต้องหน้าวีว่าคุณต้องกล้าต้องอะไรทุกคนพร้อมว่า ถามนิดนึงดีกว่า ถ้าสมมติว่าซีรีส์ยาวออกมาแล้วทั้ง2 คนจะต้องมีบทที่มีคู่ผัวตัวเมียเป็นของตัวเองต้องมีการจูบในแบบฉบับของกล้าหรือแบบฉบับของเจมส์คิดว่าเรา2 คนจะทำได้ไหมเพราะช่วงนี้คนเขาติ้นติ้นรีเวอร์ปัดกันเยอะมาก ซึ่งเขาได้ใช้รีเวอร์เป็นผัวด้วยแล้วปัดเป็นเมียหรือปัดรีเวอร์ปัดถ้าสมมติขึ้นมาแบบแฟนๆเรียกร้องอยากเห็นรีเวอร์ปัดในซีรีส์แต่รู้ว่าคิดว่าเราสามารถที่จะเข้าเรื่องซีนกันได้นะจริงๆว่าเราสามารถที่จะบทจิตได้คือมันก็มีการซ้อมอะครับผู้ออกเองก็ซ้อมในเรื่องแต่จริงๆก็ด้วยความที่ผมซีรีส์ค่อนข้างที่จะเห็นกันอยู่แล้วไม่น่ามีปัญหาถ้าต้องจูบแบบก็ด้วยความที่เราเป็นนักแสดงเราก็ต้องแบบมีการแบบเข้าให้ถึงตัวละครใช่ไหมแล้วเกิดแล้วเราก็คิดแบบบัตรก็เป็นกล้าในเรื่องก็เป็นแบบคนรักกันอะไรเงี้ยผมว่าผมทำได้มีแสดงมีตัวทุกคนอยู่แล้ว ทุกคนมีแบบสปิริตอยู่แล้วใครให้เลือกเตียนอยากกินใครไหมก็ให้เลือกเองที่ฟาโลนะเอาดี ถ้าเกิดให้กล้าครับก็ถ้าเกิดใครดูไลฟ์บ่อยๆก็จะรู้นะครับว่าจริงๆกล้ามีคู่อยู่แล้วก็คือปัดครับเราหาการป้องกันอะไรตัดทำไมเลยเราถามเรื่องของไข่ไก่ได้ก็พี่ฟ้าขอถามอันนี้เป็นคำถามส่วนตัวที่พี่ฟ้าบอกว่าในเรื่องอะไรนะวิศวะมีเกียร์จะมีซีนพี่ฟ้าใช่ไหมที่นาฬิกาอยากถามพี่วอว่ารู้สึกยังไงกับที่รูชาร์จอยู่ข้างบนซีนโทรศัพท์ฮัลโหลมึงเห็นคนนั้นหรือยังอ่ะ เห็นแล้ว คืออย่างนี้ซีนฉันน่ะที่ไม่ถึงภาพคือฉันใส่นาฬิกาบอกว่า10 โมงแต่ในนั้นน่ะพี่บาร์พูดคำว่า5 โมงเย็นแล้วนั่นคือหนึ่งที่เขาจับผิดแต่ซีนของแกคือกลับหัวโทรศัพท์คนเรามีความสามารถในการพูดใส่รู้ที่คนจะฟังแล้วฟังใส่ที่คนจะพูดได้จริงหรือเปล่าเนาะไม่แล้วปัดชอบมากเลยที่ปัดไปอ่านคอมเมนต์มาเว้ยแล้วเขาจะมีคนอ่ะมาบอกว่าเนี่ยมันเป็นโทรศัพท์กล้องซ่อนไอ้ที่เห็นเป็นรูๆนั่นน่ะเป็นกล้องซ่อนแบบมีคนพยายามจะช่วยทุกวิถีทางซึ่งสุดท้ายแล้วคือพี่วอแบบไม่ได้พลาดใช่ไหมมันเป็นโทรศัพท์กล้องซ่อนจริงๆเป็นเทคนิคของเขาคือว่าเวลาเราคุยโทรศัพท์เนี่ยใช่ไหมถ้าคุยอย่างเงี้ยเสียงดีขึ้นอย่างนี้ทำให้เสียงเบาลงเสียงเบาขึ้นแล้วเราฟังถึงลำโพงไม่ยังถึงมากอ่ะเขาก็จะแบบอะไรนะสัญญาณโทรศัพท์ขึ้นสมองไม่กระทงมากจริงๆแล้วเป็นทริคเล็กๆที่เราได้คนละ3 คนใช่ไม่ผิดแต่พี่ก็ทำอยู่บ้านพี่ทำอย่างนี้แหละโอเคติดต่อตัดภาพไปแฟนขับนั่งฮะอะไรตัดตัวมันแถวเลยเกิดเลยเพราะว่าพี่วอบอกเชื่อพี่วอนะครับในซีรีส์นอกจากได้เห็นซีนต่างๆแล้วสิ่งหนึ่งที่มันจะมีการชมขึ้นมาเยอะมากนั่นคือเคมีของคู่เราอยากจะบอกอะไรกับคนที่เขาบอกเลยว่าโหพี่หินพี่วอพี่2 คนเคมีแบบไม่โคตรเข้ากันได้เลยอยากจะบอกอะไรให้เขาแบบผมมองว่าทุกอย่างคือความเป็นธรรมชาติของเรา2 คนค่ะทุกการที่พูดไปเราพูดไม่ต้องฝืนในการเข้าหากัน
กันด้วยซ้ำ ค่ะ ที่ว่าคือตอนแรกที่เรารู้แล้วว่าเราต้องรับบทคุยกันเนี่ยตัวทัศน์ตัวผมเองและตัวเขาคุยกันเลยมันไม่จำเป็นว่าเราต้องแบบเราคู่กันแล้วเราที่เป็นว่าน้องดีกว่าแต่มันจะมีกำแพงของสมมติขึ้นมาระหว่างเราทีมสู้แบบเราไปทำงานด้วยกันแล้วสนิทโดยธรรมชาติเนี่ยมันจะมีอะไรที่แบบถ้าเกิดคุณจะมองว่าที่ไม่ได้แต่ผมมองว่าเป็นความเป็นพี่น้องเรื่องปกติพอคุณมันเป็นพี่น้องที่แบบเป็นน้องเขาก็เป็นพี่ผมที่ทั้งดูแลทั้งดูเลยนะมันก็เป็นธรรมชาติ แต่เรามีความรู้สึกว่าการที่เขาบอกว่าเคมีเข้ากันเพราะทั้งสองคนไม่ได้มีการฝืนธรรมชาติสิ่งที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันคือความเดียวอะเนาะมันคือความเดียวแล้วก็มันไม่ได้เป็นการยัดเยียดช่วงเวลาหรือโมเมนต์ที่แบบว่าที่ผมต้องมาหอมแก้มกันผมต้องมานั่งจับมือกันผมต้องมานั่งแบบซักเหนื่อยฉันเหนื่อยให้กันอะไรแบบนี้ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่กับความเป็นจริงของเขาเป็นแนวโน้มธรรมชาติก็คือเสแสร้งอย่างธรรมชาติไม่ต้องพยายามบางคนแบบนั่งตักเราไม่ทำเราไม่มีนั่งตักไม่มี ที่ก่อนเทปเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยว่าอย่างนี้เราลองอยู่ธรรมชาติไปดูอยากรู้ที่ตลกขนาดอยากลุกแบบนั้นอีก อย่าก้มอย่าก้ม เพราะมุมที่พี่นั่งอยู่มันไม่ได้ อย่าก้มอย่าก้ม เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเนี่ยรับบทเป็นแบบว่าเฮ้ยมาเล่นเรื่องนี้แล้วก็คาแรคเตอร์ต่างอยู่เราเลยนะ อ๋อถ้าเอาเรื่องคาแรคเตอร์ก่อนแล้วกันนะครับ คือจริงๆก็คือค่อนข้างตรง เพราะฉะนั้นจริงๆคือแบบก็จะมีคนถามในไลฟ์บ่อยว่าแบบคาแรคเตอร์ตรงไหมก็คือค่อนข้างตรงเลยครับเพราะว่าจริงๆปกติในชีวิตก็กวนอย่างนั้นแหละครับแล้วก็จะมีคนเคยเห็นในคอมเมนต์ก็มีคนบอกว่ากล้าดูเล่นใหญ่ซึ่งถ้าเกิดเป็นเพื่อนผมมาดูจะบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะจริงๆในชีวิตจริงเล่นใหญ่กว่านั้นอะไรประมาณนี้ครับผมงั้นแบบขอถามพี่ฟาโรห์บ้างนะครับก็แรกนะครับให้คาแรคเตอร์ลี่กับตีเนี่ยของพี่เล็กกับพี่ฟาเนี่ยถือว่าตรงกับตัวของพี่เล็กกับพี่ฟาถูกแล้วต่างยังไงเป็นคนที่แบบตลกหรือเล่นชอบแบบเที่ยวชอบแบบพยายามแบบดูอารมณ์ตลกอะไรก็โตแบบชอบสอนเฉยมากอะไรอย่างเงี้ยก็เรื่องความตรงอยากสมมติว่าอยากเห็นตัวพี่อย่างตัวปลายเราก็รู้สึกว่าแต่คือเราจะอ่านในนิยายจะก่อนเพราะงั้นแล้วอย่างตัวหมีนอกจากที่ว่าจะเป็นคนตลกและสร้างสีสันให้กับเพื่อนๆแล้วมันก็มีอินไซต์อีกหนึ่งอย่างที่ตรงกับเราเช่นเดียวกัน ซึ่งนั่นคือพี่เมาพิธีกรแกเชิญก็แบบคือนางเป็นคนที่ตลกแต่ว่าก็มีความเชื่อมั่นในความรักแล้วก็นกตลอดแต่นกคนก็จะบอกว่ามึงก็คือคนตลกว่าจริงๆแล้วอย่างในเรื่องเนี้ยคนหนึ่งที่นางเคยแอบชอบมาก่อนก็คือมาร์คนะในเรื่องตีเคยแอบชอบมาร์คมาก่อนสุดท้ายก็โดนมีแย่งไปจนเรื่องต่อไปที่เขาแอบชอบอีกคนหนึ่งคือพระรามก็โดนเหนือแย่งไปฉะนั้นก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเป็นเพราะเราตลกใช่ไหมเลยไม่มีใครมารักใครมาชอบเลยซึ่งจริงๆฉันก็ถามคำถามนี้กับผู้ชายทุกคนอยู่เช่นเดียวกันว่าไม่มีใครชมว่ากูสวยเลยคนชมว่าแต่เราต้องทำงานเพื่อนด้วยนี่คือชอบเลยค่ะพี่ตลกใช่เราก็รู้สึกว่ามันก็ตรงกับเราชอบเลยครับเพราะพี่ก็ตลกอย่างเงี้ยนี่เขาทำสวยแล้วก็ต่อไปที่ฟ้าซูมครับมันปากของเราจริงๆไม่แค่ใช่ส่วนดีก็ตรงด้วยที่บอกว่าเหมือนสร้างทีมเองไม่คิดได้เลยไม่ได้สนุกสนานแล้วก็ไม่ได้มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยขนาดบอกว่านะครับก็คือมีวิธีการแสดงอะไรที่ทำให้ออกมาน่ารักแล้วก็เรียกรอยยิ้มคนดูได้มากขนาดนี้ครับอย่างนี้สิหรือว่าเราอ่านหมดแล้วคือเราตรงเข้าฉากครั้งแรกเหมาคิวไปทั้งวัน7 โมงเช้าถึงประมาณ10 ทุ่ม7 โมงเอาไงวะเล่นกูไม่ได้ประชุมซิเริ่มจากการพักยังไงวะก็เลยเพิ่มกันเองเล่นกันเองแต่กลายเป็นว่าเราก็ไม่คิดว่าตอนนี้คือให้เราเล่นเราเล่นไปก่อนเราก็ไม่คิดว่าม่วงกับจะเอามาใส่ซีนหนึ่งที่ชัดเจนมากเลยคือซีนการประกวดดาวเดือนที่เราผมพูดว่าเพื่อนเขาว่าคุณจะไปไหนไปไหนก็บอกว่าคือไอ้ยามจำแล้วอะไรไปหาบ้างไหมหาใครวะแต่พาลงกันแล้วนะมึง
หน้ามึงอะพานลงเท่านั้นแหละมึงเสียตาย หันมาฟ้าอมยิ้มคือฟ้าขับจริงคือหลายๆอันที่เราแบบเล่นกันเองแล้วไม่คิดว่าจะเอามาใช้แต่การก็ไม่อยากให้เราเล่นกันเองใช้เลยหรือว่าเช่นแบบมึงกับไอเล่นกับครูสมพงษ์นะเราบอกว่ามึงอาจารย์ที่สมองสีฉันไม่ได้เลยไหม โดนเลยวะ เย้ มาติวอาจารย์สมรศรีต่อเถอะ อาจารย์ที่สมพงษ์ไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยมันคืออะไรเนี่ย สรุปก็คือแบบสรุปก็คือแต่ละฉากไม่มีการเตรียมกันเลย หรือว่ามี แค่บอกว่าจะเพิ่มบทนะรอเล่นละกันรอด้วยความที่ฝ่ายพี่เล็กอะมันทำงานด้วยกันมา 4-5 ปีแล้วเพราะถ้าเกิดว่าเราโยนอะไรไปเขาก็รับได้และขอสิ่งไว้จากพิธีกรน้องปรับด้วยครับถือว่าโอเคนะพี่ต้องจริงเลยคุณผู้ชมค่ะหลายคนเนี่ยน่าจะมีเบสซีนหรือว่าซีนที่ชอบที่สุดประทับใจที่สุดในดวงใจของคุณแล้ว แต่คุณรู้หรือเปล่าว่านักแสดงแต่ละคนก็มีเบสซีนหรือซีนที่ประทับใจในดวงใจเขาเช่นเดียวกันถึงเราว่าถามทางคนนี้ดีกว่ามาอยากเริ่มจากผู้กำกับก่อนดีกว่าผู้กำกับก่อนดีกว่าเพราะว่าผู้กำกับเนี่ยมีการผ่านมาทุกซีนมีแนวคาแรคเตอร์มาทุกฉากเราชอบซีนไหนฉากไหนในโคลัมน์ที่มากที่สุดที่ไหนชอบซีนโจทย์เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าคือตอนแรกที่เราได้ตัวซีรีส์มาซึ่งมันตัดออกมาจากนิยายเนาะมันก็จะจบแค่ตรงโรงอาหารที่ขึ้นสถานะการแล้วจบแต่เรารู้สึกว่าโอเคตรงนั้นมันอิ่ม ของพียังไม่อิ่มมันแค่แบบโอเคเพื่อนรู้ทุกคนรู้ประกาศ แต่ว่าเรารู้สึกว่าสองคนเนี้ยมันคู่ที่แบบดราม่าแล้วตัวนายเอกเราหน้าสงสารอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากแบบมีซีนนึงที่แบบเป็นพ่อวีทำให้เขาหน่อยเพราะว่าคาแรคเตอร์เขาคือรักแฟนมากมีอะไรที่แสดงออกว่าให้เขารู้ว่าคนเนี้ยก็รักเขาก็เลยเขียนเป็นซีนนี้ขึ้นมา นั่งนี่ พามาที่ไหนเนี่ย แล้วจะปิดตาทำไม เฮ้ยเดี๋ยวดิแรงบันดาลใจเนี่ยกูได้มาจากมึงเลยล่ะเธออยู่ตรงนั้นยืนอยู่ข้างฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหาใครเมื่อเธอครอบครองฉัน แล้วก็ที่เราใส่ไปว่าตัวเครื่องฉายดูดาว ใช่มันอยู่ตั้งแต่ซีนที่พาไปช็อปบิดว่า เอที่บอก พอถัดมากันมากกับดีเวอร์เราเองก็มีส่วนในชีวิตของเยอะสองคนเลยชอบสิ่งไหน คือจริงๆผมเห็นตรงกับพี่พุ่มกับก็คือชอบซีนฉากจบที่สุดครับ เพราะว่าแบบด้วยความที่ผมมาชอบเพลงข้างกันอยู่แล้ว ที่เอามาใช้ในฉากจบ แล้วก็ด้วยความฉายดาวหรืออะไรด้วยบรรยากาศต่างๆเนี่ยรู้สึกว่ามันซึ้งครับแล้วก็คำพูดของพี่วอลที่พูดว่าขอบคุณนะพี่อะไรเงี้ยมันทำให้เขารู้สึกแบบเราที่เป็นเพื่อนเขาอะอยู่เขามาตั้งแต่เขาแบบอกหักเขาเศร้าเนี่ยแล้วใช้คำว่าขอบคุณนะพี่เหมือนกับว่าแบบเพื่อเราแบบโอเคเพื่อเราแบบว่าสมหวังแล้วอะไรเงี้ยทำให้ผมแบบคนทั้งตัวละครเจมรู้สึกว่าดีใจกับเพื่อนไปด้วยครับขอบคุณนะพี่ พี่อะไรล่ะกูแฟนแล้วครับ โดยไม่ต้องตามหาใครเมื่อเธอครอบครองฉัน มันคือความรู้สึกของคนที่อยู่ข้างๆ ใช่ มาตลอดเนาะพอเห็นเพื่อนเศร้าเพื่อนร้องไห้เราเห็นเพื่อนขอบคุณทั้งเรายิ้มเนี่ยมันก็มีความสุขอะไร
ต่อไป คือเพื่อนของปัดชอบซีนที่ยิงเดินเข้ามาในห้องที่วอลแล้วก็อาทิตย์แบบเขาค่อยๆแบบบิวอารมณ์ซีนอารมณ์ ขึ้นมาเรื่อย ใช่ปัดดูนะว่าปัดไม่ได้อ่านนิยายของคนรักรุ่นพี่มาก่อนแต่ปัดรู้สึกว่าใช่ซึ่งในมุมมองของปัดนะที่ปัดเพิ่งไม่เคยรู้จักนิยายเรื่องนี้เลย แล้วก็มาเห็นน่ะมาดูเลยอ่ะรู้สึกว่าทีมมันแสดงดีมาก โดยที่แบบมันเป็นครั้งแรกที่มันแสดงแล้วตัวพี่วอเองก็แบบส่งอารมณ์กลับมาแบบค่อยๆไล่ระดับกันได้ชัดมากๆใช่แล้วจนตอนสุดท้ายคือแบบเหมือนแบบมันยังไงแล้วก็แบบช่วยไปยืนยันกับผมได้ไหมแบบกับอะไรนะกับกูเนี่ยกับกูแบบกลายเป็นว่าเหมือนตัวจริงก็กลายเป็นสับสนนะมันแสดงความสับสนออกมาได้แบบชัดมากใช่เลยแบบนับถือสองคนนี้ ทำไมมึงเมินกู เมินอะไร มึงเป็นบ้าเลย ผมเป็นอะไร มึงจะเมินกูทำเหี้ยอะไร แล้วผมเมินอะไรล่ะ มึงไม่ได้เมินบ้านมึงเป็นแบบนี้เหรอฮะ มึงตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะ ที่มึงมากับกู แต่มึงให้เหนือไปส่งที่ห้องคืออะไร แล้วยังไงวะ แล้วไงอ่ะ ตั้งแต่เมื่อเช้าที่พวกกูพูดถึงเรื่องไอ้บาร์ตั้งแต่ที่มึงมองโทรศัพท์กู แล้วมึงเห็นว่ามันคุยกันหวานขนาดไหน มึงไม่พอใจมึงมาลงกับกูอย่างนี้เหรอ แล้วไง แล้วกูก็สรุปได้ไงว่ามึงไม่ได้ทำตามที่มึงพูดเลย มึงยังแคร์มันอยู่ พี่ ผมพูดกับพี่หลายรอบแล้วป่ะ ผมไม่ได้คิดอะไรกับพี่บาแล้วอะ อะไรมันจะตัดใจได้เร็วขนาดนั้น แสดงว่ามันต้องมีคนที่ทำให้มึงสนใจมากกว่าดิ ใคร กูถามว่าใคร จะเป็นใครแล้วเกี่ยวอะไรกับพี่วะ แค่ผมไม่ได้ชอบเพื่อนพี่แล้วอะพี่น่าจะพอใจได้แล้วปะ กู ครับพลอย วันนี้พลอยไม่กลับนะคะวี พอดีมีเลี้ยงพี่บัณฑิตอ่ะพลอยขอโทษนะ อย่ากดพลอยนะคะ ไม่โกรธครับ น่ารักอ่ะ งั้นพลอยไปแล้วนะ คิดถึงวีนะคะ วีก็คิดถึงพลอยครับ ไปกับกู ไปไหน ไปทำให้กูรู้ไงว่ามึงไม่ได้คิดอะไรกับไอ้บาร์แล้ว แล้วทำไมผมต้องไปวะ พี่มันพูดไม่รู้เรื่องว่ะ ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้ชอบจะเอาอะไรอีก ไปทำให้กูรู้ชัดๆไงว่าไม่ได้คิดอะไรกับมันแล้ว ทีเนี้ยกูจะได้แปลสายตาที่มึงมองกูเมื่อกี้ออกว่ามันคืออะไร ก่อนที่เธอจะตัดมันทิ้งไป อย่างไม่มีแม้เยื่อใยและฉันคงเป็นอะไร ที่เธอไม่ต้องการ ไปกับกูหน่อย กูจะได้รู้ว่ากูควรทำไงต่อ ต่อไปโฟกัสชอบซีนไหนในเรื่องของคนรักรุ่นพี่ เอาเป็นซีนที่รู้สึกแบบสนุกด้วยดีกว่าครับก็ชอบซีนตอนที่อยู่ไปร้านเหล้าครับที่มีเพื่อนทุกคนแล้วอยู่ๆเพื่อนทุกคนแบบเหมือนนัดกันมาสุดท้ายเดินออกเหลือแค่วีกับมาร์ค2 คนที่โต๊ะใช่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยใช่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทุกคนแบบรวมหัวกันปะวะอะไรเงี้ยใช่ครับฉากนี้ ชอบการรวมหัวกัน เดี๋ยวกูกับพี่ว่าไปตามแม่แพนก่อนนะ เหมือนมันมาถึงแล้วแต่มันหาผมไม่เจอ ไม่เจอ กูว่าพวกมึงควรคุยกัน ไปไหนพี่ อ๋อ อยู่เป็นเพื่อนมาหน่อย เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำ พ
พี่เรียกอะไรครับพี่เรียกเข้ากับซีนเขาเรียกเป็นอะไรพี่ไม่อยากให้ตื่นใครเรื่องของซีนเอาหนึ่งเรื่องการแสดงค่ะการแสดงที่ชอบเรื่องซีนที่ทีมบอลเจอวิน ไง ตื่นแล้วเหรอมึงอะดีนี่ ไม่โวยวายแสดงว่ามึงจำเรื่องเมื่อคืนได้ ยังรู้สึกว่าพี่เห็นพี่ใหญ่รู้สึกว่าจริงๆพี่บอกว่าจริงๆที่ไม่เคยเจออย่างนี้นะตั้งแต่หลานแล้วก็แม่ที่ตื่นมาเจอเขาคิดว่าเจอชายนะครับเราชอบตอนที่บอกเราเดินเข้าไปแล้วบอกแฟน รักกันนานๆนะครับ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวคุณไม้ต่อเลยกัน งงเลย ตีกันบ้าเหรอดอกตีปะเนี่ย ชอบถ่ายที่ระเบียงถ่ายกูชอบไง ก็ตรงระเบียงอ่ะเขาเดินก่อนเขาเดินเข้าไปเขาดีดกีตาร์แบ แบบ บ ที่ นึ เรา ง คุยกัน ก็คือเขาบอกว่า ชอบ แบบ ถ่ายที่กูชอบไม่ใช่ที่มึงชอบอันนี้ก็ ตกแต่ป่ากับมองว่าสิ่งที่ป่าชอบที่สุดคือว่าป้อนโจกกัน ชอบเรื่องมึงเลยไม่เกี่ยวกันไม่อยากรู้ ข้าสำหรับเรื่องราววันนี้ก็คือเราจะทำให้รู้ว่า นี่เราเล่นเอง ไม่รู้สึกว่าซีนป้อนหมูนะมันดูเป็นความไม่ตั้งใจที่ถูกเหมือนถูกจัดวางในตำแหน่งที่พ้องมากเลยอะแล้วไม่รู้ว่าตอนนั้นว่าตอนที่ดูซีนเนี่ยเรามีความเขินอยู่แล้วแต่ว่าพอในทีที่แบบเรารู้ว่าหยิบครอบหมูซีนนั้นไม่ได้แน่นอนอ่ะแล้วมันก็แบบใหญ่ซะเนี่ยมันยิ่งดูแบบจริงทั้งหมดเข้าใจว่ามันทั้งหมดที่เล่นมามันจริงไปหมดเลยอย่างเงี้ยชอบซีนเนี่ยทำได้ที่สุด เลิกกันแล้วเราเลิกรักเขาได้ไหมล่ะ กูเคยโง่นะเว้ยแต่ตอนนี้กูฉลาดแล้วกูจะไม่โง่ซ้ำสองแล้วนะ ไม่เข้าใจว่ะ พูดสั้นๆได้ไหมพูดยาวให้แปลอีกทำไมอ่ะ กูเลิกรักพลอยแล้ว แล้วตอนเนี้ยกูชอบมาร์ค แต่ถ้ากูรู้สึกมากกว่านี้กูจะรักมาร์คโอเคยังโอ้ยเย็น กินดีๆดิ เหมือนใหญ่ไปปะเนี่ย ถามนักแสดงเราทั้งสองคนดีกว่าแต่ละคนชอบซีนไหนกันบ้าง พี่รู้ไม่เห็น ผมว่ามีข้าวที่สุดแล้วเดินต่อมาแล้วทำไมมีลองมาคือสามารถมีแบบรู้สึกว่ามันมีความเจ็บปวดจริงๆของความที่แบบจ้องตัวที่แบบรับไปที่มันนำ ถามว่าคนใคร รู้ตอบ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ มึงใครอ่ะ ตอนนี้มาร์คไปเข้าน้ำอยู่ครับ เดี๋ยวเป็นไงผมให้น้องโทรกลับนะ กูถามมึงเป็นใคร อ่ะ มาร์คมาแล้ว มาร์คคุณชื่อวิโทรมา กดวางไปเลยครับ ไปกินเหล้ากันง้อให้ทำไมวะ คืนนี้ไปกินเหล้ากัน มึงบ้าปะเนี่ยแล้วไอ้มาร์คทำไม ช่างแม่งดิ ช่างหัวไอ้มาร์ค มึง มันไม่เอากูแล้ว ชีวิตฉันก็คงเป็นแบบนั้น ที่คงมีสักวันความรักก็คงต้องมีวันพลัดเปลี่ยน
และเธอก็คงได้พบใครคนที่เธอนั้นพอใจและฉันคงเป็นอะไรที่เธอไม่ต้องการ แล้วก็เดินเนื้อ แล้วก็ใช่รู้สึกว่ามีการแถมอันนี้เป็นคอนเซ็ปต์พูดใช่คืออยากจบแล้วแหละทุกคนคือเรื่องมองว่าในเรื่องงานโปรเจกต์มันก็สุดยอดแล้วแต่ว่าตัวที่ดีเนี่ยเขามีความรู้ในด้านการมองสิ่งต่างๆคือตอนเข้าไปพอร์ตข้าวทางแบบไฟติดเลยแล้วก็มีการใช้แบบเมนซี่ที่แบบสแกนแบบเลนส์หน้าในการดีเทค หลายคนคิดว่า เอายิ่งแค่ดึงข้าวออกเป็นไฟติดเลย เป็นไม่ได้หรอกคือเรียกบอลแล้วครับ สีที่ชอบที่น่าจะเป็นสี EP หนึ่งอะครับที่ จำไม่ได้ มีเข้ามาครับแล้วก็เหมือนกับได้ทะเลาะกันอะผมรู้สึกว่าวันนั้นเรามันโคตรท็อปฟอร์มสัสๆเลยท็อปฟอร์มมากครับ เราชอบทีมนั้นเพราะรู้สึกว่ามันแบบ ท็อปฟอร์มครับ มันท็อปฟอร์มได้สกิลการแสดงของที่ ใช่มันไล่มาจนแบบพี่อยู่ในการมาฝึกแล้วก็แบบคุยกันจนไล่เรื่อยๆส่งไปรับกลับมาเท่ากันแล้วก็ เราชอบมาก แต่ว่าซีนพวกในห้องทั้งหลายมันเป็นซีนที่ผมรู้สึกว่าผมแสดงดีที่สุดแล้วเพราะว่ามันเป็นวันที่เราโลเคชั่นที่ จะ เป็น ไม่ตกตัวเนาะ ไม่มัน อันที่บางทีเราชอบคือซีนที่เขาว่าเขาแสดง ที่สุดเลยที่ซีนจบเรติน่านะซีนดราม่าผมร้องน้ำตาจริงครับที่ อารมณ์สมกับ ทั้ง โอ้ โคตรแชโคตร เพียงเท่านี้ รอเล่นอ่านยังไงนะ ไม่คือวันนั้นนะมันเป็นโลเคชั่นที่อยู่ในคอนโดอะไรพวกเนี้ยแล้วทุกซีนมันเริ่มตั้งแต่ที่พี่เล็กบอกว่าแบบมองหน้ากันยันทะเลาะยันร้องไห้อะทั้งหมดทั้งมวลเกิดขึ้นในวันนั้นแล้วถ้าให้เทียบระหว่าง3วัน3โลเคชั่นเนี่ยผมชอบที่ห้องที่สุดมันแบบว่าผมแสดงออกมาได้แบบเต็มที่กว่าวันอื่นๆอะมันแบบเราเหมือนผ่านการแสดงช่วงต้นอันนี้มาแล้วก็อันนี้เป็นวันอะไรเงี้ยเหมือนเราได้ผ่านตรงนี้มาแล้วใช่ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยถือว่าเรามากันให้หายคิดถึงให้หายหนาวผ่านไปสัก1 อาทิตย์ละกันแล้วอย่างไรครับอดใจรอสักครู่คนแบ็คทุกที่สร้างกันเสร็จเรียบร้อยแล้วทศราเองก็เขาเรียกว่าเปิดทางให้กับการวายโปรเจกต์นี้กันมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูการปิดจบอย่างสวยงามในโปรเจกต์เหนือพระรามกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับนอกจากที่2เรื่องที่ผ่านมาจะสร้างความประทับใจแล้วความมั่นใจนะครับว่าเหนือพระรามเนี่ยก็น่าจะสร้างความประทับใจไม่น้อยกว่ากันเลยยังไงฝากกันด้วยครับเหนือพระรามส่วนนี้พวกเราทุกคนต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับคุณดูนะ